มาส่งข้าวติดฝนพี่น้องเปียกโอ้ยฝนสาดข้าวเปียกหมดเลยโอ้ข้าวไม่ได้กินหรอกแบบนี้ไม่ทันครับฝนมาเร็วมากลองกองใหญ่ที่สุดเลยพี่น้องมั่นใจมาก